ฮัลโหลกลับมากันแล้วนะคะกับรายละเอียดสกิลในพาร์ทที่ 3 ของเกม Chrono Odyssey ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป 2 คลิปก่อนหน้าก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านบนเพื่อไปดูได้เลยนะคะซึ่งจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเลนเจอร์ในสกิลบิลของโบและก็ของคอสโบค่ะส่วนคอนเทนต์ที่เราจะทำกันวันนี้นั้นก็คือตัวเรเปียนั่นเองนะคะซึ่งเป็นสายที่ผู้เล่นน้อยมากนะคะหาวิดีโอฟุตเทจยากมากนะคะยังไงก็ขอบคุณช่อง2ช่องดังต่อไปนี้นะคะก็คือช่องคุณคานนแล้วก็ช่อง Is Miso O นะคะสำหรับวิดีโอฟุตเทจนะคะขอบคุณค่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของสกิลกันเลยค่ะมาดูสกิล Active สกิลแรกกันค่ะสกิล Double Trust สร้างความเสียหายด้วยการแทงแบบรวดเร็วเป็นจำนวน 2 ครั้งทำดาเมจ 133.8%ส่วนเสริมนะคะก็จะเป็นลดไวเกอร์ที่ใช้แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปหลังจาก Double Trust จะเป็นการการันตีการคริติคอลเป็นระยะเวลา 5 วินาทีค่ะ Active สกิลที่ 2 นะคะ Swinging Slash แกว่งดาบเลเปียทำดาเมจให้กับศัตรู 124.8% แต่ว่าจะทำดาเมจแรงขึ้นเป็น 238.3% ถ้ามอนสเตอร์เลือดต่ำกว่า 50% ค่ะมาดูส่วนเสริมพลังกันค่ะสตันศัตรูด้วยเครื่องหมายมาร์กเป็นระยะเวลา 2.5 วินาทีโดยเอฟเฟกต์นี้จะมีผลทุกๆ 8 วินาทีค่ะและส่วนเสริมที่ 2 ของสกิล Swinging Slash นะคะทำดาเมจเพิ่มขึ้นเป็น 283.7% เมื่อโจมตีศัตรูที่เลือดน้อยกว่า 50% สกิล Active สกิลที่ 3 ค่ะ Counter Attackบล็อกการโจมตีของศัตรูทำดาเมจสวนกับ 122.4% ดาเมจจากนั้นทำการผลักศัตรูออกไปทำให้ศัตรูได้รับเครื่องหมายมาร์กจากนั้นศัตรูจะได้รับดาเมจเพิ่มขึ้นอีก 10% เป็นระยะเวลา 8 วินาทีค่ะส่วนเสริมสกิลนะคะการโจมตีปกติจะลดคูลดาวน์ของสกิล Counter Attack ลง 1 วินาทีซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะทำซ้ำได้ทุกๆ 1 วินาทีค่ะส่วนเสริมที่ 2 นะคะฟื้นฟูเลือด 8% แต่ถ้าศัตรูติดสถานะ Poison อยู่จะฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก 1% ต่อ 1 สแต็กค่ะสกิล Active สกิลที่ 4 นะคะ Keen Dodge ทำดาเมจ 211.5% ดาเมจแก่ศัตรูในขณะที่เคลื่อนที่ถอยหลังเพิ่มพลังป้องกัน 10% ให้กับตัวเองโดยขึ้นอยู่กับสถานะ Poison ที่ติดอยู่กับศัตรูโดยเอฟเฟกต์นี้สามารถสแต็กได้สูงสุด 5 ครั้งค่ะส่วนเสริมที่ 1 นะคะทำให้ knockback และยังได้รับสถานะ immunity ต่อศัตรูในขณะที่ใช้สกิลนี้ค่ะส่วนเสริมที่ 2 การโจมตีปกติจะลดคูลดาวน์ของสกิล Keen Dodge ลง 1 วินาทีโดยเอฟเฟกต์นี้ใน 1 วินาทีสามารถเกิดขึ้นได้ 1 ครั้งค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับสกิล Active ในส่วนแรกต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสกิลติดตัวหรือว่าสกิล Passive กันค่ะสกิลแรกนะคะ Rapier Training เพิ่มดาเมจการโจมตีปกติขึ้น 10% ค่ะสกิลที่ 2 นะคะ Venom Bladeมีโอกาส 50% ที่จะทำให้ศัตรูติดพิษเมื่อเราใช้ Active Skill ค่ะสกิลที่ 3 Spirit Protection ในขณะที่ใช้สกิลจะลดดาเมจที่ได้รับลง 20% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีสกิลที่ 4 Invigoration Blade ฟื้นฟู 6 Vigor เมื่อโจมตีปกติสกิลที่ 5 Piercing Blade เมื่อสลับอาวุธมาเป็นเรเปียร์เพิ่มคีย์เรทขึ้น 30% และคีย์ดาเมจเพิ่มขึ้น 50% เป็นระยะเวลา 15 วินาทีสกิลที่ 6 Extended Lunge การชาร์จแทงทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ 3 เมตรหรือไกลกว่านั้นติดสถานะ Poison สกิลที่ 7 Incapacitating Strike เมื่อชาร์จแทงแล้วติด Critical จะทำให้ศัตรูติดสตันเป็นระยะเวลา 1 วินาทีสกิลที่ 8 Cripple เมื่อทำการชาร์จแทงจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง 20% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีและสกิลที่ 9 Chain Evasionหลังจากที่ใช้สกิลดอทการดอทครั้งต่อไปภายใน 5 วินาทีจะไม่เสียสตามิน่าแต่การสลับอาวุธจะยกเลิกผลของเอฟเฟกต์นี้จบไปแล้วนะคะสำหรับ Passive Skill เดี๋ยวเรากลับมาดูสกิล Active อีกส่วนหนึ่งกันค่ะมาดูกันที่สกิลแรกกันค่ะ Mortal Touch ทำดาเมจ 105.7% และผลักศัตรูออกไปลดพลังป้องกันลง 20% เป็นระยะเวลา 8 วินาทีและตัวเราได้รับ Super Armor ในขณะใช้สกิลค่ะส่วนเสริมของสกิลนะคะทำดาเมจเพิ่มขึ้น 35.9% ต่อจำนวนสแต็ก Poison ที่มีส่วนเสริมที่ 2 นะคะเปลี่ยนจากการผลักศัตรูเป็นการทำให้ศัตรูล้มแทนสกิลที่ 2 Crescent Slash ทำดาเมจ 133.9% และเพิ่มพลังโจมตี 4% เป็นระยะเวลา 12 วินาทีโดยสแต็กสามารถสะสมได้สูงสุด 5 ครั้งสกิลเสริมพลังนะคะ
ฟื้นฟู 20 สเตมินาหลังใช้สกิล Crescent Slash และอย่างที่ 2 ลดการใช้ฟิกเกอร์ของสกิล Crescent Slash สกิล Active สกิลที่ 3 Dual Stand เพิ่ม Critical Rate 20% เป็นระยะเวลา 16 วินาที การโจมตีศัตรูขณะที่กำลังใช้สกิลนี้จะเพิ่มโอกาส 15% ในการทำให้ศัตรูติดพิษ และเอฟเฟกต์ทั้งหมดของสกิลนี้จะถูกแคนเซิลหากสลับอาวุธ มาดูส่วนเสริมพลังกันค่ะ ลดคูลดาวน์ของสกิล Dual Stand และหลังจากใช้สกิลนี้ การโจมตีครั้งต่อไปเพิ่มดาเมจมากขึ้น 50% เป็นระยะเวลา 8 วินาที เสริมพลังอย่างที่ 2 เพิ่ม Critical Rate 30% และลดคูลดาวน์ของทุกสกิลในขณะที่มีผลของสกิล Dual Stand ลง 10% แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายนะคะ Bladed Song เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนฝูง 20% เป็นระยะเวลา 15 วินาที และยังทำดาเมจ 155.7% พร้อมกับผลักศัตรูออกไป ส่วนเสริมพลังอย่างแรกนะคะบัฟเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 20 วินาที ส่วนที่ 2 ล้างสถานะที่ไม่ดีที่พวกพ้องได้รับทั้งหมด แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับเลเปียร์เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของสายเลเปียร์กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเขามี DPS ที่สูงมากนะคะสำหรับตัวเลเปียเนาะซึ่งมันก็ดีต่อปาร์ตี้มากๆแต่ว่าจริงๆมันก็มีเงื่อนไขเนาะก็คือจะต้องทำให้มอนสเตอร์เนี่ยเลือดน้อยกว่า 50% ก่อน DPS เนี่ยจะตีแรงมากๆนะคะจะตีแรงมากนะ2เลยคือการน็อกแบ็กนะคะจะเห็นได้เลยว่าหลายสกิลจะมีน็อกแบ็กติดมาด้วยตลอดนะคะ3คือน็อกดาวน์แต่ว่าอันนี้เงื่อนไขจะยากนิดนึงคือต้องติดน็อกแบ็กก่อนแล้วถึงจะน็อกดาวน์ได้นะคะ4เลยคือการดอชนะคะเขาจะมีสกิลหนึ่งที่ทำให้การดอชครั้งที่2ของเขาไม่เสียสตามิน่านะคะหมายความว่าเขาจะพิ้วไหวมากนะคะ4เลยคือการดูดเลือดนะคะแม้จะมีเพียงแค่สกิลเดียวแต่ว่ามันก็ดูดเลือดพอใช้ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการดูดเลือดจะเพิ่มขึ้นตามสแต็กของ Poison ที่มีนะคะต่อมาก็คือ Poison นะคะเขาสามารถทำให้ศัตรูติดพิษได้ค่ะข้อ7ก็คือเขาสามารถทำให้ศัตรูสตันได้ข้อ8เขามีบัฟให้ทั้งตัวเองและก็ให้ทั้งเพื่อนได้เช่นกันข้อ9เขามีสกิลที่ให้สถานะ Immunity ข้อ10เขามี Super Armor และทั้งหมดก็คือข้อดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะคะข้อเสียเลยก็คือ Condition มันค่อนข้างเยอะค่ะเช่นอย่างการดอทนะคะถ้าสมมุติเราดอทไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราสลับอาวุธการดอทครั้งต่อมาเราก็จะเสียสตามิน่าทันทีซึ่งปกติจะไม่เสียสตามิน่านะคะเพราะฉะนั้นเราห้ามดอทแล้วสลับอาวุธเพราะครั้งต่อไปเราจะได้ดอทโดยที่เราไม่ต้องเสียสตามิน่าค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างการบัฟ Dual Stand สามารถเพิ่มคีย์เรทให้เราได้ 20% ก็จริงระยะเวลา 16 วินาทีซึ่งนานมากๆก็จริงแต่ถ้าเราสลับอาวุธเมื่อไหร่ผลนี้จะถูกแคนเซิลทันทีหมายความว่าถ้าเราใช้สกิลนี้แล้วห้ามเปลี่ยนอาวุธเด็ดขาดคือเราจะต้องใช้ต่อให้คุ้มให้หมดเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกให้ดีว่าเราควรจะสลับอาวุธตอนไหนยังไงนะคะสุดท้ายแล้วที่เลพูดมามันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเลเพียงแค่คนเดียวนะคะยังไงซะมันก็ขึ้นอยู่กับสกิลเพลย์และเทคนิคการเล่นของแต่ละคนนะคะว่าจะผสานเข้ากับบิลไหนผสานเข้ากับอาวุธชนิดไหนอีกเนาะเพื่อให้คอมโบนี้มันเล่นได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นค่ะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเลซินด้วยนะคลิปต่อไปอยากให้ทำอาวุธอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะมาพูดคุยกันได้นะไว้เจอกันครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ